สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง 13 Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะแขกรับเชิญของดิฉันเป็นเจ้าของเพจชื่อดังกินข้าวกันบายแม่อ้อประสบความสำเร็จถึงขนาดที่ว่าเปิดเพจมาได้เพียงแค่ระยะเวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้นยอดกดถูกใจหรือว่ากดไลค์พุ่งขึ้นไปถึง 700,000 ไลค์เลยนะคะภายในเวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้นค่ะวันนี้เราเลยมาขอเคล็ดลับแบ่งปันความสำเร็จ 2 ส่วนด้วยกันทั้งส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของการทำอาหารเคล็ดลับสร้างเมนูเด็ดที่หลายคนเห็นคลิปเห็นภาพเห็นสูตรของแม่อ้อแล้วก็เอาไปทำตามกันได้อย่างง่ายๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ทำเพจซึ่งยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียยุคสื่อสังคมออนไลน์การที่สร้างเพจและประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้จากแม่อ้อด้วยนะคะวันนี้ขอต้อนรับผู้ที่จะมาแบ่งปันแรงบันดาลใจนี้คุณอ้อยานภาเข็มทองค่ะสวัสดีค่ะอ้อขอบคุณมากๆนะคะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้คุณอ้อคือเริ่มสนใจทำเพจตั้งแต่ไหนตั้งแต่4 เดือนที่แล้วที่เริ่มทำเลยหรือว่าคิดมานานละจริงๆเหมือนไม่ได้คิดนะคะคือเหมือนเราทำงานประจำของเราอยู่ก็คือทำเกี่ยวกับอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำไปเรื่อยๆรู้สึกมันมีความสุขจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบมาคุยกับคุณสามีว่าแบบเธออยากทำเพจอาหารน่ะลองถ่ายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มจากตรงนั้นเองใช่เริ่มจากตรงนั้นนะคะก็คิดกันก็ถ่ายเริ่มแรกคือไม่ได้จัดไฟไม่อะไรก็เอากล้องลูกอะค่ะธรรมดาใช้แสงธรรมชาติหน้าบ้านตั้งโต๊ะถ่ายค่ะแล้วก็ทำกันง่ายๆอย่างนั้นเลยใช่ค่ะทำกันง่ายๆก็เริ่มต้นจากเมนูที่เราชอบทานกันที่บ้านอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะคะบางทีเนี่ยบางคนประสบความสำเร็จด้วยการมีแผนมีเป้าหมายแล้วก็เดินตามแผนนั้นบางคนก็จับพลัดจับผลูบางคนก็เริ่มจากทำสิ่งที่ใกล้ตัวง่ายๆทำแล้วมีความสุขเท่านั้นเองแต่ก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จคนนิยมมากๆเลยต้องทำความรู้จักกับแม่อ้อเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะแม่อ้อทำงานอะไรงานประจำหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวปกติแล้วงานประจำของอ้อคือบ้านเราเปิดโปรดักชันเฮาส์อะค่ะทำสื่อออนไลน์โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้อทำหน้าที่โปรดิวเซอร์คุณสามีเป็นผู้กำกับอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะคือแปลว่ามีทักษะทางด้านนี้อยู่แล้วใช่ค่ะแล้วที่บ้านก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับโปรดักชันไม่มีค่ะปกติที่บ้านเวลาทำเราจะแบบมีทีมของเราที่เราใช้ประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแค่บริหารจัดการใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเวลาที่จะเริ่มทำเพจเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นว่าจะต้องไปหาอุปกรณ์อะไรต่างๆไม่เลยเหมือนที่จะผลิตรายการหรืออะไรต่างๆไม่ใช่เลยไม่เลยค่ะก็ใช้กล้องของลูกกล้องเล็กมิเรอร์เลสธรรมดาเลยค่ะใช่ค่ะน่ารักมากค่ะที่บ้านก็คือสามีภรรยาทำงานด้วยกันใช่ค่ะทำบริษัทโปรดักชันเฮาส์ใช่มีลูกคนนึงใช่ค่ะอายุกี่ขวบแล้ว5 ขวบค่ะชื่อน้องออกัสค่ะน้องออกัสถ้าท่านผู้ชมเป็นแฟนบ้านนี้เป็นแฟนเพจนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นมือเล็กๆเข้ามา อยู่ในการปรุงอาหารอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้รู้จักน้องออกัสไปด้วยใช่ทุกคนอยากเห็นหน้าออกัสมากเลยอะไรเงี้ยเอาล่ะเริ่มต้นแรงบันดาลใจคือว่าชวนคุณสามีอยากทำเพจจังเลยทำจากอาหารที่เราชอบนี่แหละใช่ค่ะทำไมถึงจริงๆการสร้างเพจมันก็มีเนื้อหามากมายนะทำไมถึงเริ่มที่อาหารเพราะว่าการเริ่มที่อาหารเพราะว่าหนึ่งเลยอ้อเป็นคนชอบทำอาหารนะคะก็เลยรู้สึกว่าแบบทำในสิ่งที่เราชอบดีกว่าแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำอาหารคือได้ทำอาหารให้คนในครอบครัวคนที่บ้านหรือแบบเวลาเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้านแล้วเราได้ทำแล้วทุกคนอร่อยในฝีมือเรามันก็ทำให้เรามีความสุขก็เลยเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพอคนเห็นเพจนะคะบอกว่ากินข้าวกันบายแม่อ้อก็จะนึกถึงว่าอาจจะเป็นแบบคุณแม่ที่อาจจะวัยกลางคนเป็นผู้หญิงแม่บ้านแม่เรือนเข้าครัวแล้วไม่คิดว่าเป็นวัยรุ่นอย่างนี้ก็มีคนเรียกป้าค่ะคนยังไม่เคยเห็นก็ป้าวันนี้ป้าช่วยทำเมนูนี้ให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางป้าบ้างยายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นึกถึงเวลาเราคิดสูตรตำรับอาหารที่เราจะเรียนรู้จากใครเนี่ยก็จะนึกถึงเจ้าตำรับจะต้องเป็นผู้ใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณอ้อปีนี้อายุเท่าไหร่30ค่ะปีนี้อายุ30แม่อ้อวัยรุ่นมากอะค่ะแต่ว่าเป็นแม่ครัวเป็นแม่สีเรือนแล้วก็คิดสูตรอาหาร
เมนูแรกที่ทำและถ่ายคลิปวันนั้นจำได้ไหมว่าทำอะไร ทำได้มากแม่นมากเลยค่ะ ผัดฉ่าทะเลค่ะ ผัดฉ่าทะเล ใช่ค่ะ ก็คือทำอยู่แล้ว ปกติทำเมนูนี้อยู่แล้ว เป็นเมนูโปรดของที่บ้านค่ะ เป็นเมนูโปรดอยู่แล้ว ใช่ อ่ะ ค่ะ แล้วก็ทำผัดฉ่าทะเล แล้วก็แฟนถ่ายคลิป ใช่ค่ะ อ่าแล้วเป็นยังไงคะเสียงตอบรับ เสียงต ค อบ ลิป รับ แรก คือเริ่มแรกเรายังไม่ได้เปิดเพจซะทีเดียว คืออยากดูก่อนว่ามีคนจะชอบในสิ่งที่เรานำเสนอไหมก็เลยแบบลองเอาคลิปวิดีโอไปลงในกลุ่มอาหารกลุ่มหนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วแบบยอดไล กลุ่ม ค์ ใน Facebook ใช่ใน Facebook อะค่ะแล้วยอดไลค์คนแบบ 20,000 วันเดียวคือแบบงงมาก ค่ะ ใช่ค่ะมันมีทุกคนแบบคุณอ้อคะเปิดเพจเถอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเปิดเพจเถอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบงั้นเปิดเพจกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ ซึ่งในกลุ่มอาหารนั้นก็เป็นกลุ่มเปิด ซึ่งไม่ได้แปลว่าเป็นเพื่อนเราโดยตรง ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่มีใครรู้จักว่าคุณอ้อหรือแม่อ้อเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ใช่ เพราะ ค่ะ ในกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่คนที่สนใจแล้วก็ทำอา ทำอา หา หาร ร ไปแช มา ร์กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นผัดฉ่าทะเล แม่อ้อปุ๊บ คือแบบ 20,000 ไลค์ เหมือนคือแบบตอนแรกคุยกับคุณสามีคุณพ่อบ้านว่าเธอว่าจะมีคนมาไลค์เราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมาไลค์เราสักกี่ร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอโพสต์ปุ๊บเรานั่งรอดูเลยใช่ไหมว่าจะมีคนไลค์ ก็ ไหม ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็แบบ20,000อุ้ย20,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะงงมาก ตื่นเต้นมากอะค่ะ ใช่ค่ะ คลิปแรก 20,000 ไลค์ คิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของผัดฉ่าทะเลสูตรแม่อ้อในวันนั้นคะ จริงๆ สูตรอ้อก็คือทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนทั่วไปแต่ว่าด้วยวิธีการนำเสนอของตัววิดีโอมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะที่แบบคนรู้สึกแบบคนชอบวิธีการนำเสนอนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ วิธีการนำเสนอของคลิปแรกคือพี่ถิงเชื่อว่าถึงตอนนี้เนี่ยใครที่เห็นคลิปก็เห็นความสวยงาม เห็นการตัดต่อเห็นอะไรต่างๆ องค์ประกอบ สวยงามแล้ว แต่คลิปแรกพี่หนิงคิดว่าถ้าเทียบกับคลิปปัจจุบันเนี่ยมันคงมีพัฒนาการมาเยอะนะคลิปแรกเป็นยังไง คลิปแรกคือเราถ่ายกันหน้าบ้าน หน้าบ้านจริงคือตั้งโต๊ะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายกันหน้าบ้าน ก็แบบมันก็เหมือนแบบมันก็ไม่ได้สวยธ ธ ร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  ม ม ชา ชาติ ติมาก มาก ก็คือเอาแสงธรรมชาติก็คือต้องเริ่มถ่ายเช้านะคะ เพ ค่ะ ราะเราจะใช้แสงแดดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ดีก็มันก็สวยระดับหนึ่ง ส ส นุ นุ ก ก ดี ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ แต่ว่าการนำเสนอมีแม่อ้ออยู่ในนั้นไหม มีค่ะคลิปแรกค่ะมี อืม แม่อ้ออยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พอคลิปแรกปุ๊บ 20,000 ไลค์หัวใจพองโตเลยไหม ใช่ค่ะ แล้วนานไหมกว่าจะเปิดเพจหลังจากครั้งแรกอะค่ะ ก็ประมาณ กี่คลิป คลิปเดียวค่ะ คลิปเดียวเปิดเพจ เลย ใช่อะค่ะ โอ้คือเรียกว่าทดลองตลาดนะ หรือว่า ค่ะ โยนหินถามทางนะ ใช่ แล้วประสบความสำเร็จภายในคลิปเดียวเลย ใช่ เปิด ค่ะ เป็นเพจกินข้าวกันบายแม่อ้อเลย ค่ะ ชื่อก็น่ารักมากใครเป็นคนตั้ง พ่อบ้านค่ะ พ่อบ้าน ใช่ จ ค่ะ ริงๆคุณพ่อบ้านเนี่ยเป็นระดับกลยุทธ์เลยใช่ไหม คือปกติงานที่ทำเนี่ยคือจบที่เขาทุกอย่างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย งานหลักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คือเหมือนคำว่ากินข้าวกันคือเหมือนเรามาพูดคุยกันว่าแบบเพจเราจะชื่ออะไรดีนะอะไรเงี้ยคุณพ่อบ้านบอกว่าแบบเอาเป็นแบบเหมือนคำว่ากินข้าวกันคือเหมือนแบบเราไปบ้านไหน หรือเดินผ่านบ้านไหนคำทักทายกินข้าวกันมากินข้าวกันกินข้าวมาหรือยังมากินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยตั้งแบบเป็นอะไรง่าย ๆ ว่ากินข้าวกันดีกว่าอะไร แล้วก็ดู เงี้ย อบอุ่น ใช่ค่ะ ดูใกล้ชิดนะ ใช่ คำนี้นะ ค่ะ ประโยคนี้นะนี่ก็เลยเป็นที่มาของเพจกินข้าวกันบายแม่อ้อของผู้หญิงเก่งคนนี้นะคะ ซึ่งก็ยังคงเป็นผู้หญิงวัยทำงานที่ยังสดใสวัยรุ่นอยู่เลย มีลูกสาวตัวน้อยวัย5 ขวบ แล้วก็มีคุณสามีช่วยกันทำธุรกิจเป็น Production House แต่ว่านี่คือแรงบันดาลใจส่วนตัวแท้ๆเลยที่มีจุดเริ่มต้นไม่ได้มาจากธุรกิจนะคะ แต่ช่วงหน้าเราจะมาฟังนะคะว่าพอเพจเติบโตเขาต่อยอดยังไง แล้วเขาก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนที่สร้างเพจก็คือในครอบครัวของเขาเองนะคะ ไปยังบรรดาแฟนเพจยังไง ถึงได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วช่วงหน้ากลับมาฟังเคล็ดลับความสำเร็จนี้ค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ยังคงฟังเรื่องราวของเพจชื่อดังนะคะ กินข้าวกันบายแม่อ้อของผู้หญิง
ผู้หญิงเก่งคนนี้นะคะ แม่สีเรือนรุ่นใหม่ค่ะ แล้วก็มีกำลังใจที่ดีแล้วก็ช่วยกันทำเพจนี้ในครอบครัวด้วย ค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกตัวเล็กๆด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยหลังจากที่เริ่มโพสต์คลิปแรกในการทำผัดฉ่าทะเลหน้าบ้าน ไม่ต้องตกแต่งองค์ประกอบอะไรให้มันหรูหราเลย ปรากฏว่า 20,000 ไลค์ในวันเดียว ก็เลยเปิดเป็นเพจนี้ขึ้นมา ใช่ค่ะ พอเริ่มเปิดเป็นเพจแล้วมันต้องเริ่มคิดเริ่มออกแบบหรือเริ่มวางแผนใหม่หมดไหม ไม่อะค่ะก็คือว่าใช้รูปแบบเดิมอะค่ะแต่เราก็เริ่มคิดเมนูช่วยกันคิดเมนูอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเราอยากให้คนดูเพจเราดูเมนูอาหารของเราสนุกไปกับการทำอาหารเงี้ยก็จะมีมุกมีลูกเล่นในเพจคือไม่ใช่แค่ทำอาหารอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ค่ะจำได้ไหมพอเปิดเพจแล้วเนี่ยเมนูต่อมาคืออะไร ก็ผัดชาทะเลเอามาลงในเพจด้วยค่ะ คือ ก็ จุ ยั ด ง เริ่ เป็น มต้น เมนูแรกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็เมนูที่สองเป็นเอ่อกระดูกอ่อนผัดตะไคร้อะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โหฟังชื่อแล้วก็หิวเลย อันนี้หอมมากค่ะ หอมเครื่องแกงมาก แม้มันควรจะหอมทะลุเพจออกมาเลยนะ ทุกคนแบบพูดแบบถ้าส่งกลิ่นได้คงมีความสุขมากอย่างเงี้ยคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเวลาที่เราโพสต์คลิปไปส่วนใหญ่เขาคอมเมนต์มายังไงบ้าง ก็คอมเมนต์แบบเหมือนเขาคอมเมนต์มาสมาชิกทุกคนจะคอมเมนต์มาแบบอยากกินน่าทานอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ้อก็แบบมาแนะนำแชร์ไอเดียแบบอ้อก็ไม่ได้คิดว่าอ้อทำอาหารถูกซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันลูกเพจสมาชิกแบบว่าตอบมาให้ความเห็นมาอ้อก็จะมาปรับปรุงในเมนูต่อๆไปให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ใช่ ค่ะ ก็คือ มี แลกเปลี่ยน เปลี่ยนกัน ใช่ อยู่ใน ค่ะ นั้นด้วย บางคน ใช่ อาจจะมีแม่ครัวตัวจริงอยู่ในนั้นที่ ใช่ แบบ อุ๊ยมีเชฟ เสน่ห์ปลาย มี จ เชฟ วั อก ยู่เยอะมากค่ะ มาย อะไรอย่างเงี้ยเชฟก็จะมาแนะนำแบบแม่อ้ออย่างนี้อย่างนี้นะแต่ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันแบบรอแม่อ้อทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยหายไปไม่ได้นะคะ เหมือนแบบทำงานหลักแล้วหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือแบบหายไป 3-4 วันโหอินบ็อกเพียบแม่อ้อหายไปไหนเนี่ย ไม่ เรื่องจริง ได้เลย ไม่ได้เจอแบบต้อง หายไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะงั้นก็คือว่าเวลาที่ทำเมนูอาหารแล้วก็โพสต์ไปในเพจเนี่ยต้องทุกวัน ทุกวันวันละ1 เมนู วันละ ค่ 1 เมนู ใช่ค่ะ แล้วทำมานานแล้วเนี่ยคือจำได้ไหมถึงตอนนี้นี่กี่เมนูแล้ว 140 ค่ะ 140 เมนู 140 เมนูนี่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมนูอาหารตำรับแม่อ้อยเป็นยังไง คืออ้อเน้นอาหารไทยอะค่ะ ค่ะ ก็คือเน้นอาหารไทย เพราะเชื่อว่าอาหารไทยอะอยู่ในความคิดของทุกคนอยู่แล้ว อยู่ในความอยากของทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะเน้นทำอาหารไทยซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือว่าทำเมนูที่คนสามารถทำตามได้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคือทุกคนแบบคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ทำให้เรารู้สึกว่าแบบแม่อ้อเนี่ยเริ่มทำกับข้าวได้เพราะแม่อ้อเลย เพราะว่าแบบไม่ต้องไปหาซื้อวัตถุดิบที่มันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเปิดตู้เย็นก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเป็นความตั้งใจของแม่อ้อ ใช่ ว่าจะ ค่ะ คงรักษาเอกลักษณ์ของเมนูแบบนี้ ใช่ค่ะ เข้าครัวก็เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จ ใช่ ซองๆแต่ว่ามาคิดประยุกต์ทำอะไรใส่เข้าไปอร่อยได้เลย ใช่ค่ะ แล้วก็ประเภทวัตถุดิบที่ค้างอยู่ในตู้เย็นนานๆ ก็สามารถเอามาคิด ได้ค่ะ เมนูอร่อย หรือ ได้ ว่าแค่เดินไปตลาดก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องแบบวัสดุอะไรที่พิเศษมาก แต่ว่าคือในตลาดมีหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช่ค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แฟนเพจส่วนใหญ่นะคะหรือว่าลูกเพจส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มประมาณไหน คือเราเคยสำรวจหรือเคย เค ประเมิ ย น ค่ะ ไหม น่าจะแฟนเพจส่วนใหญ่ของอ้ออยู่ในเลนส์อายุตั้งแต่ 18 ถึง 34 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหรอคะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่คือวัยรุ่น ใช่ค่ะ ตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่สาวๆที่เริ่มเข้าครัว ใช่ค่ะ น่าจะอย่างนั้นเลย ตรงแต่ได้ยินบ่อยมากคือแบบได้อ่านบ่อยมากอ่านแล้วปลื้มมากแบบเนี่ยแบบหนูไม่เคยทำกับข้าวเลยลองทำให้สามีทานสามีบอกว่าอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห คือได้แบบบ่อยมากแบบเนี้ยค่ะ คือแบบอ่านแล้วปลื้มมาก อ่านแล้วมีความสุข ใช่มีความสุขค่ะชอบอ่านคอมเมนต์ค่ะ อืม ถ้ามีเวลาก็จะนั่งอ่านหมดอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอบให้ได้ค่ะพยายามตอบให้ได้หมดอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะความสำเร็จของการทำเพจเนี่ยแม่อ้อคิดว่ามันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง คือ สมมติเพจอาหารเอาละความหลากหลายนะ ค่ะ อาหารเราก็ต้องมีให้พอเข้ามาแล้วเพจก็ไม่น่าเบื่อมีเมนู ใช่ เต็มไปหมดเลยก็เลยต้องอัพบ่อยๆถูกไหมฮะแล้วมันมีอะไรอีกที่คิดว่ามันเป็นแรงที่ดึงดูดใจแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกเพจเอาไว้ได้ คืออ้อจะพยายามนะคะ ที่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบ
ให้สร้างสร้างสร้างกลุ่มสมาชิกในเพจเหมือนแบบกลุ่มครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งที่เราสามารถคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ตลอดอะไรเงี้ยคืออ้อรับฟังหมดค่ะแบบคือเหมือนสมาชิกในเพจชอบเขียนแบบชอบแม่อ้อตรงที่แม่อ้อแบบควบคุมอารมณ์ในการตอบลูกเพจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนเขียนมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแปลว่านี่คือข้อดี ใช่ ข้อเด่น ค่ะ ของการสร้างเพจให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ใช่ค่ะก็คือเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วติมีไหม มีค่ะ อ๋อ มี ติ เย ก็มี อะมี นะ ก็มีบ้างมีแบบเป็นส่วนน้อยแต่เราก็รับฟังอะค่ะ เอาแล้วเขาถ้าติเนี่ยจะติอะไร ก็แบบสมมุติแบบ ไม่เห็นมีอะไรน่าติ เล็ก ติะไร ๆน้อยๆอะไรอย่าง เช่น เงี้ยค่ะ เช่นแบบสมมติเมนูข้าวเหนียวมะม่วงก็จะแบบข้าวเหนียวเละแฉะไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างเล็กๆน้อย ทั้งที่ดูจากภาพอะนะ ๆใช่ค่ะ ก็ติว่าคนเดี๋ยวแฉะไป ใช่มีบ้างค่ะ เออซึ่งแม่อ้อก็ฟังหมด ฟังหมดค่ะ ก็ อะไร ตอบ เงี้ยก็ตอบค่ะ ค่ะใจเย็นมาก แล้วก็เปิดกว้างมาก แล้วก็พยายามตอบก็เป็นการสื่อสารแบบ ใช่ค่ะ สองทางตลอดถึงได้ติดเพจ เมื่อวานอ่านเจอมีสมาชิกคนหนึงมาเขียนแบบชอบนั่งอ่านแม่อ้อตอบคอมเมนต์คนอื่นอะไรเงี้ย มีอย่างนี้ด้วย มีค่ะ คือมีแนวนี้ด้วยคุณผู้ชม ใช่ค่ะ แนวไม่ได้จะทำอาหารตามนะ แต่ว่าอันนี้คือชอบตัวตนของเจ้าของเพจชอบแม่อ้อ และชอบวิธีการตอบคำถาม ใช่ค่ะ เออสนุกไหมเป็นเจ้าของเพจแล้วก็คนเข้ามาเยอะแยะอย่างนี้ย ถามว่าสนุกไหมก็คือเริ่มต้นจากมีความสุขแล้วก็สนุกคือเราทำในสิ่งที่เราแบบมีความสุข แล้วพอคนอื่นมาร่วมแบบพอฟีดแบ็กกลับมาดี ทุกคนมีความสุขในการดูวิดีโอของเรา มันก็ยิ่งทำให้เราแบบมีความสุขก็สนุก ยิ่งแบบอยากจะคิดสรรหาเมนูไอเดียลูกเล่นอะไรมาทำให้วิดีโอเรามันสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีพลังสร้างสรรค์มากขึ้น ใช่ค่ะ ก็มานั่งคิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่คือไม่ได้ต้องไปจ้างใครทำอะไรต่างๆ เลย นี่คือทำสามีภรรยา ใช่ค่ะ แล้วก็ ทำกันสอง ลูก คน ห้า แล้วก็ ขวบ มีคุณย่าด้วย คุณย่า ค่ะ ด้วย คุณย่าจะปกติคุณย่าเป็นครูโภชนาการอยู่แล้วอะไรเงี้ย โอ้โห คุณย่าก็จะแบบ ก็จะเติมเต็มเรื่อง ใช่ ความรู้ทาง ะ โภชนาการ คุณย่าทำกับข้าวไม่เป็นแต่ชิมอาหารเป็นอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ แล้วก็แบบอันนี้ดีนะแล้วก็จัดจานสวยงามเนี่ยเป็นฝีมือคุณย่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือช่วยกันในบ้านนะคะ ค่ะ แล้วน้องออกัสอะคะลูกสาวช่วยอะไรได้บ้าง โอ้ยออกกันนี่ถ้าอยู่บ้านปุ๊บออกกันแบบ มือขวาเลยใช่ไหม คุณแม่ค่ะคุณแม่ไม่ต้องค่ะหนูขอเองค่ะอะไรเงี้ย ใช่ค่ะออกกันชอบมากอะไรเงี้ยค่ะ วันไหนแบบถ้าอยู่นี่คือต้องมีมือออกัสอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้ววันนั้นคือแบบถ้ามีมือออกัสเมื่อไหร่โอ้โหยอดคอมเมนต์ถล่มทลายมือน้องน่ารักมากดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เป็นกิจกรรมในครอบครัวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมาก ใช่ค่ะ พอถึงระยะหนึ่ง พอคนเริ่มไลค์เยอะๆเยอะๆจนตอนนี้ 700,000 น่าจะเกือบ800,000 แล้วถูกไหมฮะ ค่ะ มันต่อยอดไปทำอะไรได้บ้าง การทำเพจที่เริ่มจากงานอดิเรกในบ้านเนี่ย คือเหมือนณตอนนี้นะคะ คือเพจเพิ่งเปิดได้4 เดือน ยังไม่มีความคิดที่จะแบบต่อยอด จะ ไป ไปทำ ทำอะไรอะไรเงี้ย จะไป คือด้วย ทำ ค เป็ วาม นรายการโทรทัศน์จะไป โอ้มัน ทำหนังสือ หรืออะไรยังไม่คิดว่าจะต่อยอ ใช่ ดไป ค่ะ ทาง คือ ไหน ด้วยความที่มันโตเร็ว เราก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรรองรับไว้ แต่ในอนาคตอยากทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อจะที่คือเหมือนเราดูแต่วิดีโอทำอาหารของต่างชาตินะคะ ใช่ ซึ่งแบบเราอยากให้ต่างชาติมาดูวิดีโอมาเสพอาหารไทยในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูวิดีโออาหารไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูตำรับแม่อ้อ ใช่ แล้วก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้แบบมีสมาชิกต่างชาติอินบ็อกเข้ามาเยอะมาก เมื่อไหร่จะทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ขนาดนั้นแล้ว ใช่ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้เห็นผลงานที่ต่อยอดออกไป เป็นอะไรต่อมีอะไรได้อีกมากมายเลย แต่ว่าในแง่ของเอาแค่การทำเพจ แล้วก็ดูแลเพจให้ดี อันนี้ก็มีรายได้ถูกไหมคะ ก็มี ไหมคะค่ะ มี มีสปอนเซอร์ลง มีสปอนเซอร์ลงบ้าง แต่ว่าเหมือนอ้อ เห็น คื บ อ อกอ้อก็เลือก เลือกค่ะ เพราะว่าอ้อแบบเหมือนรู้สึกว่าแบบสมาชิกทุกคนน่ะทำให้เกิดเพจ ไม่ใช่แค่อ้อคนเดียว คือการที่อ้อจะแบบเอาอะไรมาลง คืออ้อจะเขียนบอกสมาชิกก่อนว่าแบบเนี่ยอ้อจะเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีบ้างแต่อ้อจะไม่รับจนทำให้สมาชิกดูแบบดูไม่มีความสุขและเหมือนเรายัดเยียดให้เขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอมีสปอนเซอร์แล้วเวลาที่อย่างเช่นรายการอาหารบางทีมันก็มีโฆษณาเข้ามาในเนื้อหาเลยที่เรียกว่าเป็นไทยอินเนี่ยนะคะ ค่ะ เราอาจจะต้องใช้วัตถุดิบอันนี้เท่านั้นกล้องต้องจับให้เน้นเห็นของสิ่งนี้ หรือว่าอุปกรณ์ก็ต้องอย่างนี้เท่านั้นอะไรแล้วถ้าเยอะเกินไปเราก็สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ใช่คืออ้อจะบอกกับ
Product หรือว่าลูกค้า กับผู้ ผู้ ส ส นั นั บบ ส ส นุ นุ น นสปอนเซอร์ทุกคนว่าแบบเพจอ้อจะไม่มีการยัดเยียดโดยการตั้งวางของไว้ให้แบบให้ดูเห็นทุกช็อตอะไรเงี้ยคืออ้อจะมี มีศิลปะ transition เข้ามาความให้มันแบบไม่ซ้ำกันแต่ละเมนูถ้ามีสปอนเซอร์คือจะไม่ซ้ำกันค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือจะไม่มีมาถือแล้วแบบไว้ตลอดวางตั้งไว้ว่าแบบนี้อย่างเงี้ยไม่ใช่เลย ค่ะ นะคะ เรามีศิลปะที่แยบยลในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของผู้สนับสนุนเนี่ยได้ปรากฏด้วย ใช่ ขณะเดียวกันก็ไม่ขัดหูขัดตาขัดอารมณ์ของผู้ชมด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าสมาชิกทุกคนในเพจนี่คือสำคัญ ค่ะ เพราะว่าเขาสมาชิกทุกคนเนี่ยทำให้เกิด ค่ะ เพจนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยอ้อก็เลยจะแบบแค่ความรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่ทำให้เพจเป็นที่นิยมส่วนใหญ่พี่หนิงก็ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องมีความใกล้ชิดผูกพัน แล้วก็เป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเอง ระหว่างคนที่สร้างเพจ แล้วก็ติดต่อสื่อสารกันสองทางกับบรรดาคนที่เข้ามาถูกใจ เข้ามาคอมเมนต์อะไรต่างๆ เหมือนกับเขาได้คุยกับเราจริง ๆ ใช่ คุณ ค่ะ อ้อก็เป็นแบบนั้นด้วย นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับความสำเร็จนะคะที่เราได้ยินมาจากหลายคนรวมไปถึงแม่อ้อเจ้าของเพจกินข้าวกันบ่ายแม่อ้อในวันนี้ด้วยนะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาหาแรงบันดาลใจในช่วงสุดท้ายกับแม่อ้อค่ะ กลับมาถึงช่วงสุดท้ายคุยกันมารู้จักแม่อ้อมาก็มากแล้วที่มาที่ไปเคล็ดลับความสำเร็จ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับรวมไปถึงแผนการที่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเอาไปต่อยอดเป็นอะไร แต่ดิฉันเชื่อว่าอีกไม่นานนี้เราก็จะเห็นผลงานใหม่ๆจากแม่อ้อแล้วก็ครอบครัวอย่างแน่นอนเนี่ยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วแม้อยากจะเห็นจังเลยว่าเมนูยอดนิยมประจำเพจเนี่ยเป็นอะไรบ้างลองไปดูกันนะคะ เดี๋ยวให้แม่อ้ออธิบายไปด้วย ยอดนิยมอย่างแรกข้าวผัดต้มย ใช่ค่ะเม ำอันนี้คือยอดนิยมของแม่อ้อนี่คือคนเข้ามาดูเยอะ ยอดวิว ใน เย คลิป อะ นี้ ค่ะ แต่เมนูนี้คือต้องบอกก่อนว่าสมาชิกในเพจเรียกร้องกันเยอะมากแม่อ้อทำข้าวผัดต้มยำหน่อย อันนี้เป็นเมนูจากสมาชิกในเพจอะค่ะ ค่ะ ตามคำเรียกร้อง ตามคำเรียกร้องค่ะ แล้วทุกคนทำแล้วทุกคนแบบฟีดแบ็กดีมากบอกอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ชอบเวลามีคนมาส่งการบ้านแบบวันนี้ส่งการบ้านนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาส่งมาเป็นคลิปไหม ไม่เป็นคลิปเขาส่งมาถ่ายรูปส่งมาแต่ทุก ถ่าย คน รู คื ป อ มา สวยงามหมดเลย แล้วก็มา อะไรอย่งเงี้ยค่ะ แปะในช่องคอมเมนต์ ใช่ค่ะ แล้วทุกคนโอ้โหทั้งรสชาติเราไม่รู้หรอกนะคะ แต่ว่าคือถ่ายภาพมาจัดองค์ประกอบมานี่คือสวยตกแต่งหน้าเพจเราได้เลย ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนกันอร่อยมากค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซื้ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดยอด นี่ก็คืออย่างแรกข้าวผัดต้มยำอันที่สองคู่ครัวมาม่าผัดโป๊ะแตกอ่ะ โอ้อันนี้ถล่มทลายมากค่ะ นี่คนดูเยอะมากเลยเหรอคะ ล้านวิวอะค่ะ แสดงว่าคนเราเนี่ยนะ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในครัว แล้วก็สามารถหยิบมาทำได้แทบทุกบ้าน ใช่ค่ะ อันนี้เหมือนกับอ้อเดาว่าทุกคนชอบอะไรที่มันง่ายๆอะค่ะ แล้วแบบบะหมี่เนี่ยแหละดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเมนูที่แบบชอบมาก คนแชร์เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วคนไทยส่วนใหญ่ชอบทานรสจัดๆหน่อยด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือเหมือนทุกคนบอกแม่อ้อพริกหนักสะใจมากอะไรเงี้ย แล้วจริงๆที่บ้านไม่เอาทานรสจัดกันไหม รสจัดค่ะ รสจัดค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราทำนี่เราก็ไม่ออมเลยใช่ไหม ไม่ออมค่ะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือจะต้องแบบเป็นของเด็กของออกัสจะไม่ได้ใส่พริกอะไร ค่ะ เงี้ยค่ะ ค่ะ แต่ว่าคือถ้าเกิดคุณย่าคุณพ่อคุณแม่นี่คือจัดเต็ม คุณย่านี่เริ่มทานเผ็ดตั้งแต่มีลูกสะใภ้เป็นคนเนี้ย เผยแพร่รสเผ็ด ใช่ ในบ้าน ต่อไปค่ะยำคะน้ากุ้งสดอู้อันนี้พี่หนิงชอบมาก ยำคะน้ากุ้งสดอันนี้อ้อไม่รู้ว่าคนชอบเพราะเมนูหรือว่าชอบเพราะมือออกัสนะคะ อ๋อ อันนี้เป็น อาจจะ ฝีมือออกัส มือ ค่ะ น้องออกัสเข้ามาอุ้ยแต่ละมือน่ารักจริงๆ แล้วเวลาเขาอยู่เนี่ยเขาจะแย่งทำเลยใช่ไหม โอ้ใช่ค่ะ คือชอบมากแบบคุณแม่ค่ะมือหนูค่ะ มือหนูสวยกว่าคุณแม่เยอะมาก อย่างนั้น ใช่ค่ะ น่ารักจริง ใช่ค่ะเขาจะแบบเขย่าเอาออกมาดูก่อนเขย่ายังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ๆ ค่ะ น่ารักมากๆ แล้วจริงๆ ก็คือน้องออกัสเนี่ยก็เหมือนได้ฝึกทำกับข้าวไปด้วยไหม ใช่ เขาเริ่มรู้เรื่องว่า อันนี้ทำอะไรหรือว่าก็คือเป็นลูกมืออย่างเดียว เขาเริ่มรู้เรื่อง เริ่ม คือก่อนเรายังไม่มีเพจคืออ้อกับออกัส
จะทำกับข้าวคือเหมือนแบบออกัสคุณแม่คะวันนี้ทำคุกกี้กันไหมคะเราก็จะทำคุณแม่คะวันนี้ทำเค้กกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึมซับตั้งแต่เด็กๆเนอะ ใช่ค่ะเขาเริ่มทำตั้งแต่3 ขวบค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้5 ขวบดูสิคะ เป็นลูกมือทำเมนูต่างๆ ในเพจนี้แล้วด้วย ขอดูสังขยาใบเตยขนมปังหน่อยค่ะ อันนี้พีคมากร้าน2ค่ะคน ทำ ดู ไม อ้อว่าด้วยความที่สังขยาอ้อทำง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนบอกว่าทำง่ายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูเพลินๆ แล้วทำตามได้เลย ทำตามได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรของอ้อไม่ ไม่ มีอะ ซั ไร บซ้ ยา อก น ไม่ซับซ้อนนะคะคือไม่ต้อง นี่เป็นล้านวิวเลยเหรอคะ อันนี้1,200,000 วิวค่ะ สุดยอดสังขยาใบเตยอ่ะขนมถ้วยนี่ก็วิวยอดวิวเยอะไหม ขนมถ้วยนี่ก็เกือบล้านนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะขนมถ้วยคนก็ชอบเหมือนขนมถ้วยเราเคยไปซื้อแต่นึกออกไหมคะเวลาแบบเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีขนมถ้วยเคยแต่ไปซื้อ แต่ว่าเอาดูวิดีโอแล้วมันทำง่ายนี่นาอะไร ทุกคนก็ อย่างเงี้ย เลย โอ้โห จัดหมด มัน เล ง่าย ย อย่าง ค่ะ นี้นี่ ใช่ เอง มันง่ายมันจริง ๆ เราอ้อว่าการทำอาหารมันไม่ยากเลยนะคะ ขอแค่ลงมือทำ ใช่ค่ะแค่ แล้ว เรา มีตัวอย่าง เริ่มใช่ค่ะ บางทีต้องมีตัวอย่าง อยู่ดีๆ เราจะลุกขึ้นมาเป็นแม่สีเรือนหาเสน่ห์ปลายจวักด้วยตัวเองบางทีก็ยากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเพจกินข้าวกันบ่ายแม่อ้อก็จะสาธิตการทำเมนูง่ายๆ ทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วต่อไปก็คิดต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ใช่ค่ะจริง ๆ ก็จะมีเมนูขนมอบเพิ่มขึ้นพวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็โปรดติดตาม กดติดตาม เข้าไป ค่ะ ดูในเพจกินข้าวกันบ่ายแม่อ้อได้เลยนะคะ สุดท้ายสำหรับคนที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรด้วยแรงบันดาลใจ แล้วก็เนี่ยค่ะ บางคนอยากจะทำเพจของตัวเองบ้างอะไรต่างๆ แต่ว่ามันจะเริ่มยังไงแม่อ้อให้คำแนะนำหน่อยสุดท้าย คือสุดท้ายอ้ออยากให้ทุกคนที่เริ่มทำเพจหรือเริ่มทำอะไรให้มองจากในสิ่งที่ใช่ของเราเป็นตัวเรา ซึ่งสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขพอเวลาเราทำสิ่งที่เรามีความสุขมันมักจะทำออกมาได้ดีอะค่ะ แล้ว ใช่ เราก็หลงไหลแล้วก็เพลิด ใช่ เพลิ เพลิ น ด ไป เพลิ กับ น มัน คือเราจะสนุกกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันที่ทำเมนูคือพอโพสต์แล้วปุ๊บนั่งละเอาละอยู่หน้าจอคอมอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างอื่นก็ตามมาเอง ใช่ ทั้ง ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความนิยม แล้วก็อาจจะเป็นช่องทางหรือเป็นโอกาสอื่น ๆ ที่จะ ใช่ ก้าว ค่ะ ต่อไปก็ตามมาเอง แต่ ใช่ ว่า ค่ะ เริ่มต้นด้วยความรัก และ ในสิ่งที่ท บางทีคนอาจจะมองไปแบบกว้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองหยุดคิดแล้วมองดูว่าแบบเราชอบอะไรบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ำค่ะ แล้วก็สนุกสนาน ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมในครอบครัว ใช่ แล้วก็ ค่ะ แบ่งปันความอร่อย แบ่งปันสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น ใช่ เหมือน ค่ะ กับที่เพจของแม่อ้อทำวันนี้ขอบคุณแม่อ้อมาก ๆ นะคะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่อ้อที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ทั้งในเรื่องของเมนูเด็ดนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเคล็ดลับความสำเร็จของเพจด้วย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ และเราจะยังคงติดตามเพจกินข้าวกันบายแม่อ้อกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีผลงานอะไรมาให้เราได้ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มีความสุขไปกับพวกเขาด้วย วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ